เจอแบบสักทำไมเลอะเทอะอะไรเงี้ยพ่อแม่ไม่อายเหรออะไรเงี้ยเราก็เลยไปถามแม่ว่าแม่อายไหมแม่บอกใครเขาเป็นหนักหัวแทนกู มายุ่งอะไรกับเรา ผิวหนังเราเจ็บตังก็หาเราหาไม่ต้องเราก็เป็นคนที่ไม่ซีเรียส ที่สักมาก็มีเสือสิงห์กระทิงมีแรดคางคกมีจิ้งจกลิงลมสาลิกาชูชกแล้วก็เป็นอักขระค่ะส่วนมากตั้งแต่เริ่มสักมาประมาณ14 ปีค่ะเป็นยัน9 ยอดอยู่ตรงต้นคอ น่าจะประมาณ8 ปี มันมาแล้วมันต้องไปให้สุด บางคนถามว่าทำไมสักเยอะจังทำไมผิวขาวๆไปสักทำไมอะไรเงี้ยไม่อายลูกเหรอพ่อแม่ไม่อายเหรออะไรเงี้ยเราก็จะถามว่าทำไมคะผิวก็ผิวเรา ก็ลายสวยอักขระสวยนะสักที่ไหนมาเขาก็จะให้พาไปสักอะไรเงี้ย เสืออะไรที่ยังไม่ได้สัก ก็เหลืออีกเยอะนะ แต่มันเต็มแล้วว่า